Father in heaven, I just pray once again that you would rain down your Holy Spirit upon us. ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเราทั้งหลาย Father, I pray that you would inspire us and that you would challenge us through this message. ขอพระบิดาเจ้าทรงโปรดสัมผัสจิตใจของเราผ่านเรื่องราวที่จะได้ฟังในเช้าวันนี้ด้วย I pray this in Jesus' name, amen. อธิษฐานขอในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน I want to share with you the most beautiful, most amazing, most inspiring story of our time. ครับอยากจะขอแบ่งปันเรื่องราวที่น่าประทับใจให้ข้อคิดมากมายนะครับในวันนี้นะครับ It's a story that only God could have written. เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าเท่านั้นครับเป็นผู้ที่สามารถเขียนขึ้นมาได้ This story reminds me so much about the story of Joseph in the book of Genesis. เป็นเรื่องราวที่ทำให้ผมระลึกถึงเรื่องราวของโจเซฟในหนังสือปฐมกาล This inspiring story is a story about surrender. เป็นเรื่องราวของการจำนน It's a story about sacrifice, and it's a story about the power of prayer. เป็นเรื่องราวของการเสียสละแล้วก็พลังของการอธิษฐาน And it's a story that reminds us that with God, all things are possible. แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เรานั้นระลึกเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทรงทำได้ My prayer is that you will be inspired to be more faithful. ข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่ง Story. ข้าพเจ้าหวังปรารถนาเป็นยิ่งที่เราทั้งหลายจะมีความสัตย์ซื่อมากขึ้นผ่านเรื่องราวนี้ This story comes from Africa, from the country of Kenya. เป็นเรื่องราวที่มาจากแอฟริกานะครับประเทศเคนยา The slums. นะครับในชุมชนสลัมแห่งหนึ่ง Kenya's slums are home to over 100,000 orphans. ประเทศเคนยานะครับชุมชนสลัมนี้นะครับเป็นชุมชนที่มีเด็กกำพร้ามากมายนะครับ 1 out of 5 children will not live to see their 5th birthday. นะครับเด็กๆนะครับทุกๆ5 คนจะมี1 คนนะครับที่จะมีใช้ชีวิตอย่างลำบาก His name was Charles Molly. มีชายคนหนึ่งนะครับชื่อชาร์ลส์โลรีเด็กน้อยคนหนึ่ง One day he wakes up to what is every kid's worst nightmare. คืนวันหนึ่งนะครับเขาตื่นขึ้นมานะครับท่ามกลางชีวิตที่ยากลำบาก He wakes up and finds nobody. เขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาไม่เจอใครสักคนเลย Everybody is gone. ทุกคนรอบตัวเขานั้นนะครับพรากจากเขาไปหมดเลย He realizes that he is completely alone and abandoned. เขารู้ตัวอีกทีหนึ่งเขาอยู่คนเดียวอยู่อย่างเดียวดาย His dad was a drunk. พ่อของเขานะครับติดเหล้า Sorry, could you repeat that again, please? His dad would often come home drunk and would beat his mother. หลายครั้งด้วยกันนะครับคุณพ่อจะกลับมาบ้านนะครับเมาแล้วก็ทำร้ายแม่ The dad must have thought Charles is 6 years old. He can survive on his own. คุณพ่อคงเชื่อว่าชาวนะครับซึ่งอายุ6 ขวบตอนนั้นคงจะใช้ชีวิตอยู่ได้ Can you imagine? You are 6 years old.
ลองนึกดูนะครับเด็กน้อยที่อายุ6 ขวบถ้าคุณ6 ขวบคุณจะอยู่รอดไหม Your parents and your brothers and sisters are all gone, and there's no food left in the house. พ่อแม่ก็จากไปแล้วก็พี่น้องก็ไม่มีอาหารเหลืออยู่ในบ้านด้วย He was abandoned, he was rejected. เขาถูกทิ้งนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะเลี้ยงดูเขา So Charles goes out and he begins knocking on the doors of his neighbors. แล้วหลังจากนั้นชาวก็เลยออกไปนะครับไปตามบ้านต่างๆไปตามบ้านแล้วก็เคาะตามบ้านเพื่อนบ้านของเขา He's looking for someone to help him. เขาออกไปเพื่อที่จะหาคนที่จะดูแลเขาช่วยเขา Nobody helps, so he becomes a beggar. ไม่มีใครจะช่วยเขาจึงกลายเป็นขอทาน And for the next 10 years, Charles Mooley wanders the streets. แล้วจากนั้นอีก10 ปีนะครับชีวิตของชาวนั้นก็อยู่ตามถนน He is begging, he is stealing, he is doing what he can to survive. เขาทั้งขอทานทั้งลักขโมยนะครับทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีชีวิตรอด He says, I became hard, I became full of hatred, I become a street boy. เขาบอกว่าชีวิตของเขานะครับกลายเป็นเด็กข้างถนนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างดิ้นรน And then I started asking myself why I was really born, why I was really living. แล้วก็เลยถามตัวเองขึ้นมานะครับว่าเกิดมาทำไมมีชีวิตมาทำไม One day he's feeling quite suicidal. วันหนึ่งนะครับเขามีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย And then he meets somebody who invites him to go to a church. แล้วเขาแต่ว่าตอนนั้นก็เลยได้เจอกับคนหนึ่งนะครับซึ่งพาเขาชวนเขาไปโบสถ์ And for some reason he decides to go into the church. นะครับก็เขาจึงตัดสินใจนะครับโอเคชวนเขาไปโบสถ์เขาจะลองไปดู And there is a man who is preaching. He is preaching about forgiveness and faith. เมื่อเขาไปโบสถ์ในวันนั้นนะครับก็ได้ยินคนหนึ่งกำลังเทศนาเรื่องความเชื่อ He is touched by the message. เขาได้ยินสิ่งที่เขาอาจารย์คนนั้นพูดแล้วเขารู้สึกประทับใจ He knew that he had a lot of bitterness in his heart towards his father. รู้ว่าในชีวิตนี้นะครับโตมามีความขมขื่นใจในเรื่องของพ่อของเขา The preacher said, work hard and by faith there's nothing impossible before God. ผู้เทศบอกว่าให้พยายามเชื่อในพระเจ้าเพราะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า The message stuck in his mind and a new hope was planted in his heart. เขาครุ่นคิดถึงสิ่งที่อาจารย์เทศนาแล้วก็เกิดความหวังขึ้นในจิตใจของเขา Do you need hope and encouragement? I want you to understand that with God all things are possible. หากว่าวันใดหรือเวลาใดที่เราต้องการความหวังต้องการกำลังใจพระเจ้าตนนั้นที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ Charles is determined to change his life. จากนั้นชาวตั้งใจว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง He decided to go to Nairobi to start a new life. เขาตัดสินใจเดินทางไปที่ไนโรบีเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ He had no money, nothing in his pockets. แต่เขาไม่มีเงินเลยเขาไม่มีอะไรติดตัว He walked for 3 days to get to Nairobi. เขาใช้เวลาเดินไปถึงไนโรบีเป็นเวลา3 วันเต็ม Because he never finished school, he didn't know what kind of a job he would be able to get. ๆเนื่องจากเขาไม่เคยเข้าโรงเรียนเลยไม่รู้ว่าเขาควรจะทำงานอะไร He finds the biggest house in the city and he knocks on the door. ไปเจอบ้านหลังหนึ่งบ้าน
บ้านหลังใหญ่ที่สุดในเมืองนั้นก็ไปเคาะประตูที่บ้านหลังนั้น An Indian woman opens the door and he asks her if she has any food or any water. หญิงคนหนึ่งเป็นจริงคนอินเดียเปิดประตูนะครับแล้วเขาก็เลยถามหญิงคนนั้นว่ามีอาหารและมีน้ำให้เขากินบ้างไหม The woman can see that he doesn't have shoes. หญิงคนนั้นเห็นว่าชาร์ลส์นั้นไม่มีรองเท้าใส่ And he says all he really wants is some work. เขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นก็คือขอได้ทำงานอะไรก็ได้ Sees something in him and decides to give him a chance. หญิงคนนี้มีอะไรบางอย่างดลความคิดของเธอให้โอกาสกับชาร์ลส์ He is scrubbing the floors. เขาได้งานทำความสะอาดพื้น He is washing the dishes. ล้างจานในครัว He is cutting grass outside with the other workers. แล้วก็ตัดหญ้าในสวนกับเพื่อนคนงานคนอื่น Charles works hard. He is faithful. ๆ ชาร์ลส์ทำงานอย่างหนักแล้วก็ซื่อสัตย์ What happens when you are faithful? มีอะไรครับเกิดขึ้นเมื่อเรานั้นมีความซื่อสัตย์ครับ You get more responsibilities and you get promoted. ก็คือเราได้รับหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น เราได้ตำแหน่งมากขึ้นสูงขึ้น After 6 months, the Indian woman spoke to her husband, who was the CEO of a very big farming company. หลังจากนั้น6 เดือนนะครับหญิงชาวอินเดียคนนี้ได้พูดกับสามีของเธอนะครับซึ่งเป็น CEO บริษัทยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับเกษตรในประเทศนั้น Charles was promoted to manager. ชาร์ลส์ได้รับเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการ He is over 800 workers and is now running the entire estate. เขาดูแลคนงานกว่า800 กว่าคนแล้วก็ตอนนี้กำลังดูแลธุรกิจของเมืองนั้นอยู่ And while he is working as the manager of the farm, one day he sees this beautiful young lady. วันหนึ่งขณะที่เขาทำงานอยู่ในฟาร์มก็ได้พบกับหญิงสาวสวยคนหนึ่ง She smiles at him. หญิงคนนี้ก็ยิ้มไปให้ชาร์ลส์ Charles never dreamed that a woman would ever smile at him the way she did. ชาร์ลส์ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าในชีวิตนี้จะมีหญิงคนหนึ่งยิ้มให้เขาอย่างที่หญิงคนนี้ยิ้มให้เขาตอนนี้ He musters the courage to talk to this young lady. เขารวบรวมความกล้าเพื่อที่จะคุยกับหญิงคนนี้ And long story short, they got married. แล้วก็ในที่สุดแล้วเพื่อทำให้เรื่องสั้นลงก็คือทั้งสองคนก็สมรสกัน And he was such a happy man. ชาร์ลส์กลายเป็นคนที่มีความสุขมาก And soon he has a family. ๆ แล้วในเวลาต่อมาเขาก็มีครอบครัวของเขาเอง He gets a car and he has a dream. He wants to do business. เขาได้รถคันหนึ่งแล้วก็มีความฝันว่าจะทำธุรกิจของตัวเอง So Charles is saving his money and saving his money. เพราะฉะนั้นชาร์ลส์ก็เลยตั้งใจเก็บเงิน And finally he buys this little taxi bus. แล้วในสุดก็เลยตัดสินใจเอาเงินนั้นซื้อรถแท็กซี่คันหนึ่ง Mully Ways was his trademark. แล้วก็โลโก้ของเขานะครับธุรกิจของเขามีชื่อว่า Molly Ways
and he starts driving 14 hours a day until he makes enough money to buy another vehicle. เขาทำงานอย่างหนักนะครับ 14 ชั่วโมงต่อ 1 วันเพื่อที่จะรวบรวมเงินซื้อรถอีกคันหนึ่ง And then he buys another and he buys another. แล้วจากอีกคันหนึ่งก็ซื้อเรื่อยๆเป็นเพิ่มเป็นอีกคันเพิ่มเป็นอีกคัน And then he has a whole fleet of vehicles. ในที่สุดเขามีรถบัสนะครับเป็นจำนวนหลายคันด้วยกัน And then he's leveraging the money that he's making from this fleet of buses. แล้วก็เขาสามารถทำเงินมากมายจากการจากธุรกิจรถของเขา And he formed Mulliways Agencies Limited. เขาได้ตั้งเป็นบริษัทนะ Mulliways And then Mully Tires. แล้วก็บริษัทยางรถ Mully Tires And then he gets into real estate. แล้วในสุดนะครับก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ And he does really well in real estate. แล้วก็ธุรกิจนี้ก็ทำเงินให้เขาได้ดีมากเลย And then he has a monopoly in oil and gas. นะครับยังมีธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันด้วย And life is very ชีวิตของเขานั้นเป็นชีวิตที่ดี He says it was my time. He was traveling around the world. เขาบอกว่านี่คือเวลาของฉันละเขาได้เดินทางไปทั่วโลกจากนั้นมา Charles Mully became a millionaire. ชาร์ลส์มูลลี่กลายเป็นเศรษฐีพันล้าน He was one of the richest men in all of Kenya. เขากลายเป็นคนที่รวยมากๆคนหนึ่งในเคนยา He and his wife had 8 kids, a big house, and multiple businesses. ทั้งสองคนนะครับมีลูก8คนแล้วก็มีธุรกิจอีกมากมาย But something feels wrong. แต่ว่ามีอะไรบางอย่างนั้นขาดหายไปในความคิดของเขา He was not satisfied. เขาไม่ได้พอใจกับสิ่งที่มี Charles gets out of his car and these young boys ask him for money. มีครั้งหนึ่งนะครับชาร์ลส์ออกจากรถแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งเข้ามาขอเงินเขา He said, "Why should I give you money? What have you done for me?" เขาถามว่าแล้วฉันจะให้เงินเธอทำไมเธอทำอะไรให้ฉันบ้าง They said, "We will watch your car for you. Give us money." เด็กคนนั้นก็เลยบอกว่าเราจะดูแลรถให้คุณเองก็ขอเงินเท่านั้นเอง He said, "I will not give you my money." ชาร์ลส์บอกว่าฉันจะไม่เอาเงินของฉันให้กับพวกเธอ Later that day, Charles comes back and his car is not there. หลังจากนั้นเมื่อเขากลับมาในวันนั้นเขาพบว่ารถของเขาหายไป He had to take his own public transportation home. เขาจะต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านในวันนั้น Mully says, "I was really tormented by these boys in the streets. มูลที่นะครับบอกว่าเขารู้สึกแย่กับเด็กๆพวกนี้ที่ข้างถนน I saw faces of me. เขาเห็นหน้าตาของพวกเขาเป็นหน้าตาของตัวเขาเอง And for 3 years, he has no peace and he's struggling. ในช่วงนั้นนะครับเป็นเวลา3 ปีที่เขานั้นไม่มีความสุขใจเลยจากเหตุการณ์วันนั้น And one day he says, "I could not work anymore." วันหนึ่งนะครับเขาบอกกับตัวเองว่าเขาทำงานต่อไปไม่ได้แล้ว
One day, Charles left his office and got in his car. วันหนึ่งชาร์ลส์ออกจากออฟฟิศแล้วก็เข้าไปในรถของตัวเอง He kept driving and driving. เขาขับไปเรื่อยๆและเรื่อย He did not know where he was going. ๆเขาไม่รู้นะครับว่าเขากำลังขับไปไหน And then he pulled over. แล้วเขาก็เลยจอดข้างทาง And then he began crying in the car. เขาเริ่มร้องไห้นะครับอยู่ในรถของเขา He cried, saying, "Why are you doing this to me? With all the money that I have, why is it that you want to take me back again to the poverty?" เขาร้องไห้นะครับแล้วก็อธิษฐานถามว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ทำจากทุกอย่างที่ทำได้เงินที่สะสมมาได้จากทำไมต้องกลับไปจนอีก After 4 hours, Mully said, "Yes, God, use me." หลังจากนั้น4 ชั่วโมงผ่านไปเขาอธิษฐานจำนนต่อพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดใช้เขาด้วย And the moment he said yes to God, he experienced the greatest joy in his heart. แล้วหลังจากที่เขาได้กล่าวคำนั้นในคำอธิษฐานของเขาเขาได้รู้สึกถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิต He goes home and he has news to share with his family. เขากลับไปบ้านแล้วก็เริ่มพูดกับสมาชิกในครอบครัว He tells his family that he is selling all of his businesses. เขาบอกกับครอบครัวของเขาว่าเขากำลังจะขายธุรกิจของเขาทุกอย่างในบ้านของเขาในครอบครัวเขา Never going to work for money again. เขาบอกว่าจะไม่ทำงานเพื่อหาเงินอีกแล้ว He wants to help street kids like him. เขาอยากจะช่วยเหลือเด็กๆหลายๆคนที่เคยตกอยู่ในความลำบากเหมือนเขา Well, his family thinks he has gone crazy. ครอบครัวของเขานะครับทุกคนต่างคิดว่าเขานี่คงจะบ้าไปแล้ว Charles goes into the streets and he makes friends with these drugged out dangerous kids. ชาวจะออกไปตามถนนแล้วก็ไปรู้จักเป็นเพื่อนด้วยกันกับเด็กข้างถนนกับเด็กอันธพาลข้างถนน He tells them his story. เขาเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้กับเด็กๆเหล่านั้นฟัง He tells them about love and forgiveness and hope. เขาเล่าเกี่ยวกับการอภัยความหวัง And these kids start to trust him. และเด็กๆเหล่านี้เขาเริ่มที่จะวางใจในตัวชาร์ลส์ And then he brings these boys home. แล้วก็พาเด็กๆเหล่านี้นะครับมาอยู่ที่บ้าน And then more. And then another. แล้วก็จาก1 คน2 คนแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย They begin to run out of room, so he builds dormitories in his backyard. ๆบ้านเขาเริ่มจะมีที่จำกัดลงเลยสร้างนะครับสร้างเป็นหอพักอยู่ที่ลานข้างๆบ้านเขา And a classroom. แล้วก็ทั้งห้องเรียนด้วยครับเพื่อสำหรับให้เด็กเหล่านี้จะได้เรียนหนังสือ He hires a teacher. เขา And จ้าง he ครู brings more kids home. จ้างครูมาสอนแล้วก็พาเด็กๆนะครับมาเข้ามาในที่พักของเขามากขึ้นเรื่อย And now he's got a few hundred kids living at his house with them. ๆแล้วก็ในที่สุดแล้วเขาก็มีเด็กกว่า100 กว่าคนครับที่อาศัยอยู่ในบ้านของเขา But they are running out of space and they're running out of money. แต่ในที่สุดแล้วจำนวนเด็กเหล่านี้ก็มากเกินไปเขาเริ่มจะไม่มีที่พอแล้วก็ไม่มีเงินพอที่จะเลี้ยงดู Then Charles decides they should all move to the land he's bought for retirement in the middle of the desert. ทั้งหมดนะครับก็เลยตัดสินใจย้ายที่ไปยังที่เขาเคยซื้อไว้สำหรับในยามที่เขาเกษียณในวันหนึ่ง Now they have hundreds of kids.
ตอนนี้นะครับในสถานที่แห่งนั้นเขาเลี้ยงดูเด็กกว่า100 กว่าคน and they built temporary housing. เขาสร้างที่พักชั่วคราวให้กับเด็กๆเหล่านี้ They are walking hours to get fresh water because it never rains. นะครับเนื่องจากที่เขาอยู่นั้นค่อนข้างแห้งแล้งนะครับต้องใช้เวลาเดินกว่าหลายชั่วโมงกว่าจะได้น้ำครับเพราะว่าเขาไม่มีฝนตกตอนนั้น Meanwhile, Charles is still going back and forth. แต่ขณะนั้นในเวลาเดียวกันนะครับชาร์ลส์ก็เดินทางไปมาๆนะครับระหว่างที่บ้านของเขากับที่สถานที่ที่เขาเลี้ยงดูเด็ก He's going to the slums and picking up more and more kids to help. ๆแต่เขาก็เดินทางเข้าไปสลัมเพื่อที่จะพาเด็กเข้ามาอยู่มากขึ้นเรื่อย They have run completely out of money, and the wife says, "What am I to do?" ๆครอบครัวนะครับไม่มีเงินเหลือเลยครับผู้เป็นภรรยาของชาร์ลส์ก็ถามว่าจะทำยังไงต่อไปดี Charles says, "Don't look to me, look to God." ชาร์ลส์ก็บอกว่าอย่าถามฉันสิถามพระเจ้า And the next day, a wealthy friend of theirs donates a truckload of food at the last minute. แล้วในวันต่อมานะครับในวินาทีสุดท้ายมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งมีเงินมากนะครับก็ได้บริจาคอาหารแล้วก็มากมายให้กับเขา And then one of their adopted kids dies from typhoid, and they are devastated. มีเด็กคนหนึ่งนะครับเสียชีวิตนะครับเพราะความกันดาร Charles and Esther are praying for fresh water every day and every night. ชาร์ลส์นะครับตั้งใจอธิษฐานทุกๆวันนะครับอธิษฐานขอให้มีน้ำ This is because the children will get sick and die from contaminated water. เด็กเหล่านี้นะครับเสียชีวิตเพราะขาดน้ำ They are praying for water, and their children think that they have gone crazy. พวกเขาอธิษฐานขอน้ำนะครับคนอื่นๆที่ไม่เข้าใจก็เลยคิดว่าการอธิษฐานแบบนี้เป็นเรื่องที่บ้าเป็นเรื่องที่เสียสติ Charles wakes up in the middle of the night, and he's hearing a voice in his head. คืนหนึ่งนะครับเขาตื่นขึ้นมาชาร์ลส์ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินอะไรบางอย่างในสมองของเขา Walk 30 feet this way, walk 40 feet that way, and 100 feet this way. เขาได้ยินอะไรบางอย่างในสมองเขาให้เขาเดินไปยังทิศทางนะครับทิศทางหนึ่งเป็นจำนวนระยะทางกี่ฟุตนะครับอีกทิศทางหนึ่งเป็นระยะทางอีกกี่ฟุตนะครับเสียงนั้นพาเขาให้เดินไปตามทิศทางนั้น And dig, and there you will find water. แล้วก็เสียงนั้นก็บอกให้เขาขุดดินแล้วเขาก็จะพบน้ำ They begin to dig, and the workers just quit. เมื่อเขาพยายามเริ่มต้นขุดนะครับขุดไปเรื่อยๆแล้วคนงานก็เริ่มจะท้อใจไม่ขุดแล้ว They say there's no underground wells in the desert. เขาเริ่มหมดท้อใจเพราะว่าเขาคิดว่าคงไม่มีน้ำใต้ดินอยู่ในทะเลทรายแบบนี้หรอก And in the meantime, some of the kids are digging this hole. ขณะเดียวกันนะครับเด็กบางคนก็ขุดเหมือนกันนะครับขุดในบริเวณแห่งนี้เป็นรูเลย It gets deeper and deeper until it's 20 feet down, and of course there's nothing but dirt until they hit rock bottom. นะครับก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ20 ฟุตลงไปเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรสักอย่างจนกระทั่งเขามาเจอกับหินใต้ดิน But Charles keeps saying, "Keep digging, use the pickaxe," he says. ชาร์ลส์บอกว่าขุดไปเรื่อยๆนะครับเอาค้อนจะเอาอุปกรณ์ขุดหินนะครับมาขุดด้วย One of the youngest takes the pickaxe, and water gushes out.
มีเด็กคนหนึ่งนะครับเอาอุปกรณ์ขุดหินมาขุดแล้วก็ในที่สุดก็น้ำก็ทะลักพุ่งออกมา And there is this enormous organically formed freshwater reservoir right there. จากนั้นนะครับสถานที่แห่งนั้นก็กลายเป็นที่ที่สูบน้ำขึ้นมาเป็นน้ำสะอาด And it sounds like the story is made up, but it's true. เป็นเรื่องราวที่เหมือนกับเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ They had water in the desert in an area where there are no wells. มีน้ำนะครับอยู่กลางทะเลทรายที่กันดารที่ไม่มีความเป็นที่แรงแค้น And the children stopped getting sick. แล้วในสุดนะครับเด็กๆก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น The water was also being used in the farm. น้ำนั้นก็เอาไปใช้ในฟาร์มด้วยนะครับการเพาะปลูก To irrigate. Yes please go ahead The farms do really well, and they are growing green beans. นะครับฟาร์มของเขานั้นเพาะปลูกได้ดีมากขึ้นนะครับเขาปลูกถั่วเขียว And these green beans meet the international requirement for organic labeling. แล้วก็ถั่วเขียวเหล่านี้นะครับได้รับมาตรฐานเป็นผักปลอดสารอย่างดีเลยนะครับ And so Charles begins exporting to Europe and becoming self-sustainable. แล้วชาวก็เลยทำธุรกิจการขนส่งผักเหล่านี้นะครับไปที่ยุโรปแล้วก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองได้ด้วยธุรกิจนี้ Now, by this point, he has over 1,000 children. ตอนนี้นะครับชาวเลี้ยงดูเด็กกว่ามากกว่า1,000 คนละ And he has them all planting trees in order to change the climate. เขามีพืชผักมีเกษตรของเขานั้นนะครับทำให้สภาพภูมิสภาพอากาศสภาพธรรมชาติในที่นั้นนะครับเปลี่ยนแปลง The trees would create increased rainfall. ต้นไม้ที่เขาปลูกนะครับทำให้ปริมาณน้ำฝนนั้นมากขึ้น They plant over 1.5 million trees over the next 5 years. จากนั้นนะครับเป็นเวลา5 ปีพวกเขาปลูกพืชนะครับต้นไม้เป็นจำนวนเป็นล้านต้นเลย And this desert landscape developed its own microclimate. สถานที่ที่เคยเป็นทะเลทรายแห้งแล้งนะครับก็กลายเป็นที่ที่ชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งแล้งอีกแล้ว When Mully bought this land, there was nothing, no trees, no water. ตอนที่มูลี่นะครับได้ซื้อที่ดินแห่งนี้นะครับตอนนั้นไม่มีต้นไม้ไม่มีน้ำเลย But through planting trees, they transformed this place. แต่เมื่อเขาปลูกต้นไม้จำนวนมากมายเหล่านี้นะเขาก็เปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ที่ชุ่มชื้นแล้ว And he starts providing water and food not only to the children, but to the neighboring villages. เขาเริ่มผลิตอาหารไม่ใช่แค่สำหรับเด็กๆในที่เขาดูแลอยู่แต่สำหรับหมู่บ้านสำหรับชุมชนรอบข้างเขาด้วย And Mully builds playgrounds. มูลี่ได้สร้างสถานที่สำหรับเด็กเล่น And dorms and classrooms and medical centers. ทั้งหอพักทั้งห้องเรียนแล้วก็สถานที่รักษาพยาบาลด้วย And over the next 27 years, they plant over 6 million trees. แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปีพวกเขาสามารถปลูกต้นไม้กว่า6 ล้านต้นได้ And Charles and his family rescue over 12,000 children who were once just like him. เขาสามารถช่วยเหลือเด็กกว่า 12,000 กว่าคนที่ต้องมีชีวิตลำบากเหมือนกับที่เขาเคยมี
This is the largest family in the world. นี่คือครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ This is a family of people who care for each other. นี่คือครอบครัวของผู้คนที่อาศัยใจดูแลซึ่งกันและกัน Muli says for you to be here, for you to be alive today, it's a miracle. มูลี่บอกว่าการที่คุณมีชีวิตในวันนี้หายใจได้ในวันนี้คือปาฏิหาริย์จากพระเจ้า For you to be the way you are, it is God's miracle. สำหรับคุณการที่มีชีวิตอยู่ในวันนี้อย่างที่คุณเป็นอยู่นะเป็นปาฏิหาริย์ของพระเจ้า Let me tell you, I worked 25 years and I worked because I know everything is possible. ผมอยากจะบอกคุณว่าตลอด 25 ปีในการทำงานได้เพราะพระเจ้าทรงทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ I'm telling you, let's remain focused in our studies and everything that we do, let us remain focused. Let us work hard so that we can change the world. อยากจะบอกว่าในทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่เราทำให้เราตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้ให้เราตั้งใจให้เราทำงานอย่างหนักขยันขันแข็งเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ Muli's children's family has expanded to 5 locations in Kenya where they continue to provide medical care, education, food, and clean water to thousands daily. เขาได้ขยายที่ของเขาเป็นจำนวนอีก5ที่ด้วยกันนะครับเป็นอีก5สาขาที่จะอำนวยเรื่องของน้ำเรื่องของอาหาร Friends, I want you to remember when you think about the story that with God all things are possible.